กลับมาพูดคุยกันต่อครับคุยกับสัตวแพทย์นะครับเราต้องบอกว่าหลายๆคนไม่เคยเลี้ยงสุนัขและแมวเลยแต่หลายๆคนอาจจะเคยเลี้ยงแล้วแต่เดี๋ยวช่วงนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันว่าเราจะมีการปรับพฤติกรรมอย่างไรกับสุนัขและแมวได้บ้างนะครับซึ่งหมอหมวยของเรานี่แหละจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้เราทิ้งท้ายไว้ว่าเราเลือกพันธุ์เรียบร้อยแล้วเราได้เขาที่จะเข้ามาสู่บ้านของเราแล้วตอนนี้เราจะต้องจัดการเตรียมอะไรให้เขาบ้างครับคุณหมอครับโอเคก็คือสมมติว่าเรารับมาแล้วเนาะแล้วก็ดูเรื่องโรคเรื่องอะไรเรียบร้อยละทีนี้เข้ามาอยู่ที่บ้านสิ่งแรกที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือสถานที่บ้านของเราเราต้องการจะ treat สุนัขตัวนี้ให้เป็นยังไงสมมติว่าให้อยู่ในบ้านของเราเลยให้อยู่ในห้องนอนของเราเลยอยู่กับเราเลยอันนี้ก็สามารถทำได้หรือในกรณีบางกรณีที่เราจะต้องเตรียมตัวด้วยก็คือการหาที่โซนของเขาให้อยู่ในลักษณะเหมือนกับเป็นกรงหรือว่าเป็นขอบเขตของเขาเผื่อเวลาที่อุบัติเหตุที่เราจะต้องเอาเขาไปอยู่ที่เพสโฮเทลอย่างเงี้ยเขาจะได้ไม่ต้องแบบว่ากรี๊ดเวลาไปอยู่เขาจะได้ไม่ต้องเครียดเหมือนแบบถ้าสมมติว่าสุนัขและแมวที่มันเคยอยู่อิสระพื้นที่กว้างๆไม่เคยมีการตีกรอบอะไรเลยแล้ววันหนึ่งที่ต้องไปอยู่แบบโฮเทลกรี๊ดเลยค่ะมันก็มีผลเหมือนกันเนาะมีผลกรี๊ดเลยแล้วก็แบบร้องแล้วก็เครียดไม่กินมีผลอะไรเยอะแยะตามมาแล้วก็สเตรสฮอร์โมนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะดังนั้นเมื่อเราคุยกับตัวเองก่อนเราเป็นเจ้าของเราคุยกับตัวเองก่อนว่าเราจะเลี้ยงสัตว์แบบไหนเหมือนเราจะเลี้ยงลูกอะเราจะเลี้ยงแบบไหนเราจะเลี้ยงแบบตามใจเลยหรือว่ามีขอบเขตบ้างอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะจริงก็ไม่ได้ต่างกันเลยไม่ได้ต่างกันเลยเนาะไม่ได้ต่างแต่แค่เราอาจจะคุยภาษาเดียวกับเขาไม่รู้เรื่องเท่านั้นทีนี้หลังจากที่แบบสถานที่เรียบร้อยแล้วสิ่งต่อมาที่เราต้องคำนึงถึงก็คืออาหารคืออาหารเนี่ยเราต้องอิงจากที่เดิมก่อนอิงจากที่ฟาร์มสมมติว่าเป็นน้องที่รับมาจากฟาร์มอิงจากที่ฟาร์มก่อนฟาร์มเนี่ยให้อะไรให้กินยังไงพฤติกรรมการกินยังไง1 มื้อ2 มื้อ3 มื้อหรือกินมื้อเดียวก็ว่าไปเราอิงจากตรงนั้นมาก่อนเพื่อที่จะไม่ให้เขาเวลาเปลี่ยนสถานที่เนี่ยเขาจะไม่กินแล้วเราค่อยปรับโภชนาการอีกทีหนึ่งตามความเหมาะสมของเพศของวัยของพันธุ์ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเป็นหมาที่อยู่ในวัยเด็กๆเราก็จะให้กินอาหารที่เป็นจูเนียร์เม็ดเล็กๆหรือว่าให้กินนมบ้างหรือถ้าเป็นอดัลต์ช่วงประมาณ 1-3 ขวบ 1-5 ขวบก็จะต้องมีอาหารที่เป็นอาหารอดัลต์เพื่อจะเพิ่ม energy เพิ่มพลังงานมากขึ้นหรือว่าพอเกิน5 ขวบขึ้นไปก็จะต้องให้เป็นอาหารในกลุ่มของซีเนียร์อย่างเงี้ยเราต้องวางแผนด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องดูก็คือการปรึกษาสัตวแพทย์เพื่อทำการ protection เรื่องของ disease คือสัตว์ทุกตัวค่ะเวลาที่เราจะเอาเข้ามาหรือว่ามาให้เราดูแลเนี่ยค่ะต้องดูเรื่องของโปรแกรมการป้องกันโรคคืออย่างวัคซีนเนี่ยเราต้องทำปีละ1 ครั้งอยู่แล้วนอกจากว่าเป็นเด็กๆที่เราจะต้องไตเติ้ลเนาะอาจจะ3 เข็ม 2 เข็มก็ว่าไปแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่โตขึ้นไปแล้วประมาณ1 ปีก็ปีละครั้งในขนาดนั้นนะคะแต่ละเดือนก็ต้อง protect เรื่องของ external parasite เช่นพวกเห็บหมัดพวกแมลงกัดต่างๆโอ้ยที่พวกนี้ต้องระวังเลยนะต้องระวังเพราะว่ามันส่งผลทำให้เกิดโรคตามมาภายหลังแล้วก็พอเราดูเรื่องนี้ปุ๊บเราก็มาดูเรื่องของ emotion เรื่องของอารมณ์เขาเรื่องของนิสัยเขาในการให้อยู่กับเราหรือให้เราอยู่กับเขาได้อย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นก็คือพฤติกรรมเรากับเขาก็ต้องแบบไปด้วยกันได้สมมติว่าพี่นิวทำงานกลางคืนหมาก็จะเป็นแบบพี่เลยนะจริงเหรอก็เขาก็จะเป็นพฤติกรรมว่าเล่นกลางคืนอยู่กลางคืนเพราะว่ากลางวันไม่มีคนเอาพูดผิดสิก็ประมาณว่าถ้าพี่นิวทำงานกลางคืนออกไปอยู่ข้างนอกใช่ไหมแล้วกลางวันพี่นิวนอนเขาก็จะนอนกลางวันเหมือนเราเราต้องดูพฤติกรรมพฤติกรรมคนเลี้ยงกับพฤติกรรมอาจจะคล้ายๆกันบางทีนะบางเคสนิสัยยังไงหมาก็นิสัยอย่างนั้นเลยเขาบอกว่าเจ้าของเป็นยังไงก็จะเป็นอย่างนั้นมีผลเหมือนกันเนาะมีผลค่ะโอ้โหมาในถึงเรื่องอันนี้เรียบร้อยแล้วสถานที่เตรียมตัวเรียบร้อยอาหารจัดไว้เรียบร้อยหลายคนบอกว่าต้องตั้งชื่อมันไหมครับคุณหมอจำเป็นนะในกรณีทำไมถึงบอกว่าจำเป็นในกรณีที่เราต้องการฝึกถ้าเราต้องการฝึกเนี่ยเราจะเรียกยังไงเราจะฝึกเขายังไงถ้าเขาไม่มีชื่อเนาะหรือว่าเวลาที่เขาไปอยู่ในกลุ่มสุนัขเยอะๆเขาจะรู้ตัวได้ยังไงถ้าเราไม่ตั้งชื่อเราก็ต้องมีทริค
เช่นตบมือ3 ครั้งอย่างเงี้ยหรอมันก็จะยากไปถูกไหมดังนั้นการตั้งชื่อก็เป็นตัวที่สำคัญอย่างหนึ่งเพื่อทำให้เขาเนี่ยรู้ว่าเขาอ่ะชื่ออะไรเขาทำตามคำสั่งเราจากการที่เราอ่านชื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องเรียกเขาบ่อยๆต้องเรียกเขาบ่อยๆต้องเรียกตั้งแต่แรกเขาจะรับรู้ได้ตอนอายุกี่ขวบต้องเด็กๆเลยคือมันมีบางเคสนะคะที่ลูกค้าเอาเข้ามาในคลินิกเนี่ยไปเปลี่ยนชื่อเขาเป็นหมาที่เขารับมาจากคนอื่นอย่างเงี้ยอยู่ๆก็ไปเปลี่ยนชื่อเขาไม่ react เลยนะสมมติว่าเขาชื่อป๊อปปี้มาเราไปเปลี่ยนชื่อเขาเป็นมาริอย่างเงี้ยเขาไม่ reaction เลยนะไม่ได้ไม่เหมือนคนจะเปลี่ยนชื่ออะไรก็ได้แต่ว่ามันก็ใช้เวลานิดนึงใช้เวลาในการปรับค่อยๆพูดค่อยๆเรียกเขาก็จะปรับตัวได้แต่ถ้าเอาให้ชัวร์ถ้าเขาจะแบบทำตามหรือรับรู้ว่าเขาเชื่อนี้คือตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่เอาเข้ามาประมาณ2 เดือน 3 เดือนอย่างเงี้ยค่ะทั้งสุนัขและแมวเลยจริงๆอะไรที่จำง่ายกว่าเหมือนแมวบางทีเรียกชื่อไม่ค่อยหันนะแต่ถ้าสุนัขเนี่ยจะค่อนข้างจะชินกับชื่อสุนัขเนี่ยค่อนข้างจะชินเพราะว่าสุนัขเนี่ยสัมผัสกับเรามากกว่าแล้วเราคุยกับเขาได้เยอะกว่าแต่แมวเนี่ยเขาจะมีโลกส่วนตัวค่อนข้างจะเยอะบางตัวเนี่ยคืออยากจะบางตัวอยากจะทำก็ทำไม่อยากจะทำก็ไม่ทำคือแต่หมอว่าแมวอ่ะฉลาดกว่าเพราะว่าสุนัขเราควบคุมได้แต่แมวอ่ะแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่อิโมชันในแต่ละบางช่วงติดแมวจะติดหน่อยโอ้โหอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่สำคัญเหมือนกันดังนั้นตอนนี้ในกรณีที่คนไม่เคยเลี้ยงเลยให้เตรียมตัวแบบนี้แต่ถ้าสมมติว่ามีอยู่แล้วมีน้องหมาน้องแมวอยู่ที่บ้านอยู่แล้วแล้วจะรับสมาชิกใหม่เข้ามาอันนี้เราจะต้องมีการพูดคุยกับสมาชิกเก่ายังไงครับอันนี้คำถามที่ดีมากคือเป็นปัญหาสำหรับคนเลี้ยงเลยนะคะก็คือแมวที่อยู่ข้างในหรือหมาที่อยู่ข้างในไม่ยอมรับตัวที่อยู่ข้างนอกดังนั้นเนี่ยเราต้องทรีตตัวที่อยู่ข้างในก่อนนะคือเราต้องคุยกับเขาให้รู้เรื่องก่อนคุยกับเขาให้รู้เรื่องหมายถึงว่าในกรณีที่เราคุยไปเลยนะคุยเหมือนคนไปเลยคุยกับเขาไปเลยว่าจะมีน้องเข้ามานะรักน้องนะมีเพื่อนเข้ามานะแม่เอาเขาเข้ามาเพราะที่จะให้เป็นเพื่อนกับหนูนะอะไรอย่างเงี้ยต้องพูดไปเลยอย่าคิดว่าเขาไม่รู้เรื่องเขาต้องมองหน้าสบตากับเขาไปใช่แต่ว่าเราจะต้องทรีตเขาก่อนหมายถึงว่าเราเคยเอาใจเขาก็ยังต้องให้เขาเป็นอันดับ1ก่อนเพราะว่าตัวที่เข้ามาใหม่อ่ะเขาจะต้องเป็นตัว adapt เข้ามาถูกป่ะคือเขาต้องเป็นตัวที่จะปรับตัวเข้ามาหาตัวที่อยู่ที่เก่าซึ่งเขาอาจจะรู้ตัวอยู่แล้วตัวเก่าเนี่ยมันจะไม่รู้ตัวมันก็จะต้องทำอะไรให้เขาก่อนยกตัวอย่างเช่นเคยให้อาหารก่อนก็ต้องให้เขาก่อนพฤติกรรมอะไรที่เราทำกับเขาก็ต้องทำกับเขาก่อนตอนที่เอาเข้ามาแรกๆอะค่ะอาจจะยังไม่ต้องมาเจอกันแบบป้ากันแหมอะยังไม่ต้องมาจับมือกันใช่ไม่ต้องอาจจะต้องแบบให้ระยะเวลาอาจจะต้องให้เขาคุยกันสัก5 นาทีก่อนเราก็อาจจะแยกโซนไปก่อนค่อยๆปรับโอ้เป็นเรื่องสำคัญนะเป็นเรื่องสำคัญนะเกิดปัญหาเลยนะเกิดเรื่องของการกัดกันเรื่องของการฉี่รถกันเรื่องอะไรเยอะแยะปัญหาหลายอย่างต้องค่อยๆค่ะระยะเวลาเป็นตัวช่วยครับก็มีผลเหมือนกันแล้วอย่างนี้มันจะเกิดปัญหาอะไรยังไงอีกไหมครับนอกจากที่คุณหมอว่าเดี๋ยวถ้ามันเจอกันแรกๆมันอาจจะกัดกันหรืออะไรอย่างเงี้ยในกรณีที่กัดกันนะหมอเล่าให้ฟังว่าส่วนใหญ่จะเกิดปัญหาจากเรื่องของฮอร์โมนสมมติว่าตัวผู้กับตัวผู้มาเจอกันอันนี้คือต้องเอาชนะกันละดังนั้นอาจจะต้องจัดการอะไรเรื่องของฮอร์โมนด้วยในกรณีที่เป็นพิวบิตี้เข้ามาตอนเด็กๆกับเด็กเนี่ยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่แต่พอโตเป็นพิวบิตี้อะค่ะเป็นหนุ่มอะมันจะเริ่มมีเรื่องของฮอร์โมนการข่มกันดังนั้นเจ้าของอาจจะต้องจัดการเรื่องของการลดฮอร์โมนก่อนเพื่อที่จะลดเรื่องของการตีกันเนาะแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นตัวเมียกับตัวผู้ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เพราะว่ามันจะดึงดูดแบบเพศตรงข้ามเข้าหากันแต่ถ้าเป็นตัวเมียกับตัวเมียหรือตัวผู้อย่างเงี้ยเริ่มมีปัญหาละไม่ได้แล้วเราลดฮอร์โมนยังไงครับคุณหมอถ้าสมมติว่าตัวผู้ทำหมันคือฮอร์โมนความเป็นผู้ชายอะค่ะมันเกิดจากเทสทีก็คือเทสโทสเตอโรนนะคะก็ใช้วิธีการทำหมันก็จะลดฮอร์โมนพวกนี้ลงอาการก้าวร้าวอาการ aggressive ต่างๆลดลงหมดเลยก็จะยอมรับได้เร็วขึ้นอันนี้ในกรณีที่เราวางแผนแล้วว่าเราไม่มีลูกมีหลานอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะต้องทำวิธีนั้นเพราะว่าสุดท้ายการทำหมันเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่ามันจะลดเรื่องของโรคที่เกี่ยวกับฮอร์โมนลดเรื่องของความเครียดในแต่ละ
อย่างสุนัขกับเป็นสัตว์ทุกๆ6 เดือนแมวเป็นสัตว์ทุกๆ3 เดือนอย่างเงี้ยไม่ไหวนะคะคนเลี้ยงจะไม่ไหวเพราะว่าเขาจะแสดงอาการเยอะใช่อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่สำหรับคนที่เลี้ยงสุนัขและแมวตอนนี้นะครับทั้งที่มีอยู่แล้วหรือยังไม่มีก็จะสามารถรู้ได้แล้วก็เตรียมตัวในเบื้องต้นแต่จริงมันจะมีอะไรอีกมากมายเลยทีเดียวต้องให้คุณหมอเนี่ยบอกดังนั้นต้องมาหาคุณหมอปรึกษากับสัตวแพทย์ก่อนว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นแต่ช่วงท้ายนี้ครับอยากให้คุณหมอฝากถึงเรื่องราวการที่คนจะรับเลี้ยงสุนัขและแมวเข้ามาในบ้านครับก็มันเป็นการสรุปนะคะก็คือเริ่มตั้งแต่ว่าคุณจะต้องเตรียมใจคุณจะต้องเตรียมความรู้สึกของตัวเองเตรียมความรับผิดชอบด้วยเพราะว่าการเลี้ยงสัตว์เหมือนการเลี้ยงลูกคุณจะต้องมีการวางแผนเรื่องค่าใช้จ่ายวางแผนโปรแกรมการป้องกันโรคให้เขาด้วยแล้วก็สภาพแวดล้อมต่างๆที่เขาอยู่ควรจะ treat เขาเป็นแบบไหนรวมถึงว่าคิดถึงจิตใจของเขาค่ะถ้าเราไม่มีเวลาจริงๆอย่าเลี้ยงเลยเราพูดตรงๆว่าถ้าเราเลี้ยงในกรณีที่เราไม่มีเวลาเลยค่ะมันก็เหมือนเลี้ยงเด็กที่มันก็จะเกิดเป็นภาวะที่แบบเขาเรียกว่าอะไรแบบเหมือนพ่อแม่ไม่พอพ่อแม่ไม่พออะไรประมาณนั้นหลักการเดียวกันค่ะก็ในสัตว์ก็เหมือนกันแล้วก็ดูแลทุกๆอย่างเหมือนคนในครอบครัวควรจะทำแบบนั้นเรียกได้ว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยมันอยู่ที่ว่าใจของเราเนี่ยพร้อมที่จะรับเขาหรือยังนะครับถ้าพร้อมแล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงดูเขาได้อยู่กับเราไปตลอดชีวิตเหมือนกันนะครับแล้ววันนี้คุยกับสัตวแพทย์ต้องขอบคุณสัตวแพทย์หญิงพันธิดาคำศรีผลครับขอบคุณครับทุกชีวิตมีค่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลาและสิ่งแวดล้อมมันอยู่ที่ใจถ้าใจเราพร้อมทุกอย่างก็พร้อมและหนึ่งชีวิตนั้นก็จะได้รับใจเราไปเต็มๆและพร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิตร่วมกับมนุษย์บนโลกใบนี้คุยกับสัตวแพทย์วันนี้สวัสดีครับ